เรื่องสัญญาณบวกเนี่ยก็มีนะครับยังไม่อยากแถลงว่ามีความชัดเจนยังไงก็ตามตอนนี้ผมเนี่ยก็ได้ประสานงานทุกฝ่ายนะครับคือฝ่ายที่เป็นประเทศอิสราเอลเนี่ยเขามีหน้าที่จะต้องดูแลความปลอดภัยให้กับคนของเรานะครับเราก็ต้องประสานกับเขาส่วนทางภาคทางฝ่ายของประเทศกลุ่มตะวันออกกลางนะครับและที่เขามีความสนิทสนมหรือที่เขามีความคุ้นเคยอยู่กับกลุ่มปาเลสไตน์หรือกลุ่มฮามาสเนี่ยเราก็ประสานกับเขาด้วยนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็เขาก็ส่งข่าวมาว่าแนวโน้มในการที่จะปล่อยตัวประกันเนี่ยมีสูงมาก